เพราะอะไรเธอจึงทิ้งฉันไปฉันทำให้เธอผิดหวังฉันทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหนฉันรักเธอมากมายเท่าไรเธอเองก็รู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉันขนาดไหนมากเท่าไรฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจและถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยและถ้าอดีตของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไปได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย